สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับเป็นการ reaction ซีรีส์เรื่อง Far Run Rock the Series นะครับ EP ที่11แล้วนะครับผมเหลืออีก2ตอนจะจบแล้วนะฮะตอนนี้ EP ที่11 EP ที่แล้วแบบโอ้โหมาอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้วนะครับผมต้องรอดู EP นี้จะเคลียร์กันยังไงนะครับผมแล้วรู้สึกว่าเมื่อกี้ EP ที่แล้วเราพูดไปแล้วเรื่องการเข้าใจธรรมชาติของกันและกันนะครับผมก็ต้องรอดูว่าฟาลันเนี่ยจะเข้าใจตัวเชอร์เบตสักทีหรือเปล่านะฮะ EP เราเสียงแตกมาบางคนเขาเข้าข้างเชอร์เบตบางคนเข้าข้างฟาลันนะฮะรอดูซิว่า EP เนี่ยความรู้สึกมันจะเทไปทางใครแล้วใครจะต้องเป็นคนไปงอนะฮะรอไปดูหรือว่าทั้งสองคนต้องวิ่งเข้าหากันเองโอเคก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณทาง Safe Studio นะครับผมแล้วก็ทางกากาอุลาลาที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ Far Run Rock the Series นะครับผม EP ที่11ครับผมไปเลยน้ำหวานอยากให้พี่ลองคิดดูดีๆว่าใครกันแน่ที่พี่แท็บอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนี่เป็นวิธีบอกเลิกของน้องหวานเหรอบอกให้พี่รู้ใจตัวเองมากกว่าค่ะแกกับพี่ปิงลงเอยกันท่าไหนหรอทำไมกูต้องหงุดหงิดกับเรื่องไอ้ปิงด้วยวะอย่ากลัวใครที่จะเข้ามาสิลองเปิดใจหน่อยนะคนก็ว่าเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่โอเคเหมือนกันนะที่เห็นแบบว่าเชอร์เบตไปหอมหัวก็จะมีคนผิดนะกูเองอะที่ผิดที่คิดมากที่งี่เง่าเป็นเชี่ยอะไรของมันอีกวะมึงจูบกูคนเดียวไม่ได้เหรอวะเชอกูแค่ชั่วคราวมึงจะอะไรกูนักหนาวะแต่เป็นปัญหาเดิมอะเนาะเชอร์เบตก็ควรจะต้องเรียนรู้เหมือนกัความรู้สึกบางอย่างเชอร์เบตก็ผิดแม้ตัวเราคิดเองก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเรารู้สึกยังไงกับมันกันแน่เราต้องการการตอบสนองในรูปแบบไหนถึงจะทำให้ความคิดกับหัวใจของเราไม่ฟุ้งซ่านแท็บเว้ยเมื่อความรู้สึกบอกว่ามันพิเศษแต่สมองก็เอาเหตุผลมาอ้างว่ามันไม่ใช่แล้วอะไรที่จะทำให้สมองกับหัวใจของเราดำเนินไปอย่างตรงกันตัวร้ายที่พ่ายรักใครคือวิลเลนส์ในเรื่องนี้นอนดีๆดิแท็บมึงมากอดกูทำไมเนี่ยเมื่อคืนกูเห็นนะที่มึงจูบกับน้องไผ่ไม่ใช่เว้ยคุณนี้น่าจะจบเร็วสุดโหดเหรอคุณนี้น่าจะจบเร็วเอาค้างเลยโอ้ยปิงร้องไห้ไปอีก
ที่โรงอาหารนะแท็บ กูขอโทษ ที่กูจูบมึงเมื่อคืนอ่ะ ไม่เป็นไรยังดีที่มึงแค่จูบมึงคงคิดถึงน้องน้ำหวานอะ กูคิดถึงเรื่องมึง กูทำตามความรู้สึกตัวเอง แล้วทำไมมึงต้องทำแบบนั้นอะ กูแค่อยากรู้ว่าจริงไหมว่าคนที่กูอยากอยู่ด้วยจริง ๆอ่ะคือมึง มึงแน่ใจจริงเหรอว่าเป็นกู เมื่อคืนเขาแค่เทสไง มันแค่เทสไง ของจริงมันอันนี้ ชัดพอไหม เมื่อคืนเขาเทสก่อนว่ามันได้หรือเปล่านะ โอเคไหมอะไรอย่างนี้ อ่ะ วันนี้ไม่ต้องเรียนแล้วแหละ เฮ้ย ไม่ต้องไปเรียนแล้ว ไม่ต้องไปเรียนมันแล้ว กระต่ายกับน้องเม่นอ่ะมาคู่นี้ดีกว่าจ้ะ คู่นี้แฮปปี้ คู่นี้ก็น้อยต่อ น้องเชื่อเป็นไรอะไม่สบายเหรอทำไมไม่ทักเราเลยวะ มึงไม่เห็นเนาะเขาตาบวมด้วย หรือว่า ทะเลาะกับไอ้ฟ้าเหรอ มึงทะเลาะกับน้องเชอร์หมอไอ้ฟ้า มึงรู้ได้ไงอ่ะ กูเดินเจอน้องเชอร์กับไอ้แท็บอะเห็นใส่แมสปิดปากเหมือนคนไม่สบาย แต่ไอ้แท็บอะบอกว่าเห็นน้องเขาตาบวมเหมือนเขาร้องไห้มาเลย เชอร์ไม่สบายเหรอ พอเธอนั่นแหละ เชอร์กูขอโทษ เป็นพวกอารมณ์ร้อนพูดออกไปก่อนแล้วสุดท้ายก็มานั่งเสียใจทีหลัง เชอร์ไม่อ่านไลน์กูวะ กูว่ามึงโทรไปดีกว่า เชอร์ไม่รับสายวะ โทรอีกไอ้ฟ้า จนกว่าจะรับ เลขหมายที่เรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เชอร์ปิดมือถือไปแล้ววะ มึงเล่าให้พวกกูฟังได้ปะมึงทะเลาะอะไรกับน้องเชอ กูไม่ชอบเลยวะ ที่กูแม่งทำใจเรื่องเชอร์กับปิ้นไม่ได้อะ ไอ้ฟ้า มึงรักน้องเชอจริงปะหรือมึงแค่เสียดาย ถ้ามึงแค่เสียดายที่จะเสียน้องเขาไปอ่ะ มึงไม่ต้องทำอะไร ปล่อยไปอย่างเงี้ยแหละ ไอ้แท็บ มึงก็รู้ว่าคนนี้กูจริงจัง มันเลยจุดของความสนุกตรงนั้นไปแล้ววะ กูอยากมีเขาในชีวิตจริง แล้วทำไมมึงไม่ไปงอน้องเขาวะ แถมยังเวลาตรงเนี้ยมาซ้อมละครอย่างเนี้ยนะบางทีน้องเขาอาจจะรอมง้ออยู่ก็ได้ ๆ แล้วทำไมเชอร์มาง้อกูก่อนบ้างอะต้องเป็นกูตลอดเลยวะ ที่ต้องเป็นคนง้อ การอยากเอาชนะกับการให้ความสำคัญอ่ะ มันต่างกันนะมึง แล้วกูผิดเหรอวะ ที่กูอยากเป็นคนสำคัญของมันบ้างอะ ใช่ ถ้าไม่สำคัญแล้วความรักมันจะไปมีความหมายอะไรวะ อื้อหือเรื่องนี้นี่อะไรก็มาทะเลมาทะเลจ้า
งพอเถอะฟ้า มึงอย่าพยายามเลย เฮ้ยฟ้า มึงแน่ใจเหรอมึงให้มันจบอย่างนี้จริงๆอ่ะ มันใช่เวลาที่มึงจะมาซ้อมละครปะวะ ซ้อมไปมันก็ไม่ได้ทำให้มึงรู้สึกดีขึ้นหรอกนะเว้ย แล้วมึงจะให้กูทำไงอีก มึงก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ ว่ากูโทรไปแล้ว แต่เชอเองอะที่ไม่รับสายกู มึงก็ออกไปตามหาน้องเขาดิ ละครอ่ะค่อยมาซ้อมก็ได้ กูเห็นแก่ตัวแบบนั้นไม่ได้นะเว้ยแท็บ มันเรื่องส่วนตัวของกู กูต้องแยกแยะปะ มึงไม่กลัวจะเสียน้องเขาไปเหรอวะ เรื่องนี้กูใช้คนเลือกเธอที่ไหนอะเชอเองปะที่บอกเลิกกูอะ มึงสองคนก็เป็นซะอย่างเงี้ย งอนกันไปงอนกันมา ไม่มีใครยอมใคร งอน มึงพูดเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเล็กเหรอ ทั้งที่ไอ้ฟ้าก็กำลังคิดมากเรื่องน้องเชอร์กับน้องปิ้นอยู่นะ ใช่ แล้วถ้าเชอไม่ได้เป็นแบบนั้นอะทำไมมันไม่พูดอะไรเลยวะ คนที่มันกำลังน้อยใจอ่ะ มันไม่ค่อยพูดความจริงหรอกนะ ตัวมึงเองอ่ะยังไม่พูดความจริงเลย ถึงเวลาซ้อมกูละไปก่อนนะ อ่ะน้องชายได้ยินช่วยพี่ด้วยจ้า ช่วยพี่ด้วยจ้า เฮ้ยแดมยูรู้หรือยังว่าเชอร์เลิกกับฟาลันแล้ว ไอก็ไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกันนะ ได้ยินแต่ฟาลันอะคุยกับเพื่อนว่าเลิกกับเชอร์มันแล้ว ไอโทรหาเชอร์มันก็ปิดเครื่องอะนี่อยู่ไหน ไอจะไปหา เกิดอะไรขึ้นนะแตมน่าเครียดเชียว ค่อยเชิญดิ เลิกกับไอ้ฟ้าลั่น วิ่งหนีความรักอีกแล้ว ทั้งที่ความเป็นจริง ไอ้เชิญอะอยากมีความรักดีๆจะตาย เชออาจต้องการเวลาเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ เราก็เชื่อที่แตมเชื่อนั่นแหละ ว่าคนนี้สำคัญกับเชอ เราก็หวังว่ามันจะรู้ใจตัวเอง เราอยากให้เชิญมีความสุข เหมือนคนอื่นเขาบ้าง เราไม่อยากให้มันต้องมานั่งเสียใจ ว่ะ ลืมบอกพี่โจ๊กไปเลยว่าจะลางาน แกจะได้หานักร้องได้ทัน ผมลางานสักพักนะพี่ พี่หานักร้องแทนไปก่อน ว่าไงแต้มมึงนี่ข่าวไวจริงนะ กูเป็นคนบอกเลิกมันเองแหละ ถ้ามึงจะโทรหากูเพื่อกล่อมให้กูไปคืนดีกับไอ้ฟ้าแล้วก็มึงอย่าพยายามเลยนะ กูไม่ได้เข้าข้างฟ้าลั่นนะเชอ กูเป็นห่วงมึงจริงๆ กูไม่อยากให้มึงต้องมานั่งเสียดายทีหลัง กูรู้นะว่าไอ้ฟ้าสำคัญสำหรับมึงมาก แต่มันไม่เคยเชื่อใจกูเลยแต้มมันฟังแต่ความคิดตัวเอง มันเชื่ออยู่เสมอว่ากูกับปิ้นมีอะไรกันเกินเพื่อน แล้วมึงคิดว่า ความรักที่เริ่มต้นด้วยความระแวง ไม่เชื่อใจกันแบบเนี้ย มันจะทำให้เรามีความสุขได้เหรอวะ กูยอมรับ แต้มว่ามันสำคัญสำหรับกู แต่สำคัญแค่ไหนกูก็ต้องตัดเปล่าวะ กูไม่อยากรักไปต้องมาระแวงกันแบบนี้แต้ม เชอว่าไงอะ มันเลือกที่จะยอมจบดีกว่าเจ็บแบบนี้ มันเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอแตม ก็คงจะใหญ่สำหรับมันนั่นแหละ ชีวิตที่มีความเชื่อว่าการมีคนรักนั้นเลวร้าย ทั้งที่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป ไอเชิญน่ะ มันยังคงคิดอยู่เสมอตั้งแต่ตอนที่พ่อกับแม่หย่ากัน มันคิดว่าการที่แม่ไม่ได้อยู่กับมัน คือแม่เลือกที่จะทิ้งมัน สงสารเชอนะ ที่ต้องโตมากับความรู้สึกแบบเนี้ย เป็นเพราะพ่อนั่นแหละ ที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดพลาดทำให้ครอบครัวต้องแตกแยก แล้วพ่อก็พูดฝังหัวไอ้เชิญมาตั้งแต่เด็ก ว่าการมีคนรักมันไม่ดียังไง ทั้งที่ความเป็นจริง พ่อบ้างานจะไม่มีเวลา จะต้องแยกทางกับแม่ แล้วพ่อก็เอาไอ้เชิญไปอยู่ด้วย
ไอเชยมันเลยกลัวการถูกทิ้งจนถึงตอนเนี้ย มึงยากน่าดูนะ ที่จะเปลี่ยนความคิดที่ฝังหัวตัวเองตั้งแต่เด็กแบบเนี้ยออกไปได้ แต่ละว่าไอ้ฟ้าลั่นนี่แหละ ที่จะเปลี่ยนความคิดของไอเชอได้ ก็ได้แต่ภาวนาอย่าให้ฟ้ามันถอดใจไปซะก่อน เราอยากเห็นไอเชอมันมีความสุขบ้าง แต่เอ๊ะ เมื่อกี้เชอมันพูดถึงปลิ้น ปิ้นใครคือปิ้นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้อ่ะ เอาไว้เล่าให้ฟังนะ เรื่องมันยาวนะแต่ละว่าตอนเนี้ยไอ้ฟ้าต้องเลิกเข้าใจผิดเรื่องเชอกับปลิ้นก่อน มีคนบอกว่าในนิยายปรินซ์เขาแบบเหมือนจะแบบเป็นผู้ มึง เป็น ออก แฟ ไป น เลยนะ เก่าหรือคนที่ อย่ากลับเข้ามาใน เธอ ชีวิต เคย กูอีก ชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ย นับจากนี้มึงกับกู มันทำให้เรื่องมันวุ่นวายขนาด เรา นี้ ไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่พอในซีรีส์มันไม่ใช่ เพื่อน เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ มึงแม่งโคตรใจร้ายเลยว่ะเชอ พี่ฟ้า ทำไมวันนี้มาเร็วจังคะ อีกตั้งครึ่งชั่วโมงไหนกว่าจะซ้อม พอดีพี่ว่างอ่ะ พี่ไม่รู้จะไปไหนด้วย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะพี่ฟ้า วันนี้หน้าตาดูไม่ค่อยโอเคเลยอะ อุ้ยอุ้ย เชอร์เบตบอกเลิกพี่แล้วอะพิงค์ อุ้ยยินนี้ก็เข้ามาได้ยินพอดี เป็นไปได้ยังไงอะพี่ฟ้า ไม่คิดเลยว่าโอกาสจะมาหาเราเร็วกว่าที่คิด มึงว่าไอ้ฟ้ามันจะเลิกกับน้องเชอจริงๆป่าวะ ถ้าไอ้ฟ้ามันยังน้อยใจ ไม่พูดกับน้องเชยดีแบบเนี้ย กูว่าก็มีสิทธิ์เลิกจริงว่ะ ยังไม่รับอีกเหรอ นี่แกลองโทรใหม่ดิ เผื่อพี่ปิงเขาไม่ได้ยินเปล่า พัก วันนี้ฉันโทรมา4 รอบแล้วนะแก พี่ปิงเขาไม่สบายหรือเปล่า แบบหลับไปโดยไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์อะไร เขาได้ เงี้ย แฟนแล้วค่ะ แนน นี่เรายืนอยู่บนถนนนะ ไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์ อย่าโลกสวยมันมากนักหน่อย เอ เล อย ชอบไผ่ พี่ปิงเขาไม่รับสายฉันแบบเนี้ย เพราะว่าเขาหลบหน้า แต่ฉันไม่อยากตามตือหรอกนะเดี๋ยวจะเสียเรื่องเอา อืม แล้วถ้าพี่ปิงเขาเงียบไปเลยล่ะ นกนะแก ทำไมมึงไม่รับสายน้องเขาอ่ะ กูรู้นะว่าน้องเขาโทรมาหลายรอบแล้ววันเนี้ย ก็กูไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ แล้วกูก็รู้สึกผิดด้วย อย่างน้อยมึงก็ควรบอกน้องเขานะว่ามึงคิดยังไงอะ เขาไม่ได้คิดกันเนอะ หรือมึงไม่มั่นใจในคำพูดกู เปล่านะ กูแค่ไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง กูไปอาบน้ำก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิคุยกันก่อน ค่อยคุยก็ได้มึง มึงเป็นแฟนกูแล้วนะ มึงแน่ใจแล้วเหรอแทบ แค่ลมณ์ชั่ววูบมันตอบความรู้สึกมึงไม่ได้หรอกนะ ก่อนหน้าเนี้ย กูก็ไม่มั่นใจหรอก แต่ตอนเนี้ย กูเข้าใจที่น้องน้ำหวานบอกกูแล้วนะว่ามึงต่างหากคือคนที่กูอยากอยู่ด้วยจริง ๆ ปิง บางคนมีเซ็กเพื่อตอบสนองร่างกายตัวเอง แต่สิ่งที่กูทำกับมึงอะมันออกมาจากความรู้สึกกูจริงๆนะเว้ย มันทำให้กูได้รู้ว่า จริงๆแล้วกูต้องการใครกันแน่ จริงอยู่ที่ตอนแรกกูอยากลองกูอยากรู้ แต่พอกูได้รู้อะกูก็มั่นใจเลยนะว่าคือมึง
เชื่อเหอะ เพราะว่ากูก็ไม่รู้จะโกหกตัวเองไปทำไมอะโทรไปเคลียร์กับน้องเขาซะปิง โอ้ยแกรีบเร็วๆเหอะ หิวเหล้า อิงโทรมาว่าแก ว่าไง จริงเหรอ ค่ะพี่ปิง ฮัลโหลน้องไผ่คือพี่จะคือพี่ คุยให้เลย พี่แอปนะครับน้องไผ่ขอโทษนะครับที่แย่งโทรศัพท์มาจากปิง คือพี่ต้องขอโทษเรื่องคืนนั้นด้วยนะครับ ที่คนของพี่อ่ะทำให้น้องเข้าใจผิด ปิงมันรู้สึกผิดมากเลยนะ มันเลยไม่กล้าพูดเอง พี่ก็เลยมาบอกแทน ยังไงพี่ก็ขอโทษแทนปิงอีกรอบนะครับ ว่าไงแก พี่ปิงโทรมาว่าไงบ้าง พี่แทบว่าแกเขากำลังคบกับพี่ปิงอยู่อะแก ฮะ อะไรนะ พี่แท็บกับพี่ปิงกำลังคบกัน แล้วนี่เราจะยังไงต่ออ่ะ พี่แทบออกตัวแรงขนาดเนี้ย แกคิดว่าฉันจะมีหน้าไปคุยกับพี่ปิงหรอวะ กูไม่คิดว่ามึงจะออกตัวแรงขนาดนี้อะ ออกตัวแรงมาก ช้าเดี๋ยวหมาฆ่าไปแดกดิ เออ กูคนไม่ใช่กระดูก ใครบอกมึงเป็นกระดูก มึงอ่ะ เป็นอาหารเม็ดต่างหากทำอะไรจ๊ะ อ้าว อันนี้ของที่สปอนเซอร์ให้เหรอ เมอร์ไวซิก้าอินเทนเซรัม for all skin type ของเขาดีนะแก เสิร์ฟความใสใส่ใจเรื่องการซ่อมแซมผิว เพิ่มความมั่นใจด้วยผิวที่สวยใสไร้สิวเรียบเนียนและแข็งแรงรู้ได้ไงอ่ะอันนี้ข้อมูลลูกค้าจ้ะ แล้วครับคุณอนันต์ไอ้ต้ากูแอนนาค่ะ เตรียมชุดจะควิกเชนเสร็จหรือยัง จะเริ่มซ้อมองค์สองแล้วนะ เสร็จแล้วค่ะเจ๊เนี่ย หนูกำลังจะออกไปพอดี พาย พี่รู้นะว่าแกคิดอะไรอยู่ แกก็ใช่ว่าจะเป็นคนขี้เหร่อะไร ทำไมไม่คิดที่จะชอบคนอื่นที่เขาไม่มีเจ้าของ มีเจ้าของ อย่างพี่ฟ้าลั่นเนี่ยนะเรียกว่ามีเจ้าของ คู่ขาไม่นะว่าเป็นแฟนซะหน่อย พี่ฟ้าลั่นขี้เหงาจะตาย ขาดคู่ขาได้ไม่นานหรอก อีกอย่างพี่ฟ้าลั่นกับเชอร์เบตก็เลิกกันละดังนั้นพายมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะสานสัมพันธ์กับพี่ฟ้าลั่น ฮะ พี่ฟ้ารันเลิกกับเชอร์เบตเหรอ ไม่จริงอ่ะทำไมฉันตกข่าว ไอแดง พ่อเขาจะเชื่อแม่ไหมลูก ว่าที่ชาวบ้านเขาพูดกันน่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริง โอเค ดีขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนนะ อีกชั่วโมงนึงค่อยกลับมาซ้อมใหม่ พี่ฟ้า พยายามอยู่ตรงเนี้ย มันไม่มีความหมายหรอกนะคะ พิงค์ขอโทษที พอดีมีคนอยากคุยกับพี่ฟ้าลั่นอ่ะ เชื่อแตมเหรอ อ๋อ ปรินซ์ น้องปิ้น
นเพิ่งรู้จากพี่แตมว่าพี่ฟาลั่นเข้าใจเชอผิด คิดว่าปินกับเชอมีอะไรกันเกินกว่าเพื่อน แต่จริงๆแล้วอ่ะปินไม่เคยมีอะไรเกินกว่าที่เพื่อนคนหนึงจะดีต่อกันเท่านั้นนะครับพี่ฟ้า ปินจะให้พี่เชื่อได้ไง ก็ในเมื่อพี่เห็นเองกับตาว่าเมื่อวันก่อนน่ะเชอเพิ่งจูบปินอีกอย่างนะ พี่ถามเชอก็ไม่ปฏิเสธนี่ พี่ฟ้า พี่อย่าเพิ่งตัดสินใจจากที่พี่เห็นสิพี่ คือปินยืนยันได้เลยนะ ว่าปินไม่เคยคิดกับเชอเกินเพื่อน และที่สำคัญปินมีแฟนแล้วครับ เราคบกันมาสักพักแล้ว เชอเองก็รู้เรื่องนี้ดีอ่ะ ที่เหลือก็อยู่ที่พี่ฟ้าแล้วแหละว่าจะปล่อยให้เรื่องเนี้ยทำให้พี่ฟ้าเสียเชอไปหรือเปล่า ถ้าพี่ฟ้าลั่นมัวแต่เชื่อความคิดของตัวเอง พี่ฟ้าลั่นก็คงไม่สามารถเชื่อใจเชอเบตได้หรอกครับ ประโยคดูประโยคของแกนประโยคของเกียร์เด็ดอะกระแทกใจไปเลยจ้าถ้ามัวแต่เชื่อความคิดตัวเองก็ไม่มีทางที่จะ มีคนเห็นเชอนั่งดื่มอยู่ที่ร้านนี้ เขาแท็กภาพลงในเพจคิวบอยมหาลัย เปิดเครื่องแล้ว ความเชื่อใจและคำสัญญามันไม่เคยมีจริงเลยใช่ไหมไอ้ฟ้า มานั่งด้วยคนได้ไหมเชอทำไมมานั่งคนเดียวอ่ะ ผงอะไร หรือว่า ติดลมมาจากทะเลอ่ะ อ๋อทราย โปรู้ได้ไงอ่ะว่าเราไปทะเลมา ก็ทรายติดเต็มเสื้อขนาดเนี้ยจะไม่รู้ได้ไงว่าไปทะเลมา ถ้ามีคนสนใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ อย่างอโปเยอะๆนี่ก็ดีนะ เราว่าน่ารักดี จริงๆ เราเบื่อๆ ก็เลยขับรถไปทะเลมา แต่ดูเหมือนที่ทะเลมันเงียบเกินไปก็เลยหาร้านเป็นบรรยากาศบ้าง แต่วันนี้ดีนะ ที่ได้เจออโปอะอย่างน้อยเราจะได้แบบมีเพื่อนนั่งคุยด้วย ก็ถ้าไม่มีเรื่องทุกข์ใจอ่ะ ก็คงไม่มานั่งเหงาแบบนี้หรอก ใช่ไหม เรื่องที่เชอกับพี่ฟ้าลั่นเลิกกันอ่ะ เขารู้เรื่องกันหมดแล้วนะเพราะมีคนที่เขารู้เรื่องอ่ะ ถ่ายรูปเชอไปลงในเพจคิวบอยของมหาลัย อโปเลยมาหาเราที่นี่เหรอ เปล่าหรอกเรามากับแฟนเราอ่ะ แล้วพอดีเห็นเชอก็เลยเดินเข้ามาทัก โอ้ยเขามีแฟน เราไม่รู้หรอกนะว่า เชอกับพี่ฟ้าลั่นอ่ะทะเลาะกันเรื่องอะไร แต่คืนนั้นน่ะ ที่เชอไม่มีอะไรกับเราอ่ะ แล้วเลือกที่จะกลับบ้านอ่ะ เรารู้นะว่าเชอไม่อยากนอกใจกับพี่ฟ้าลั่นอ่ะ เชอไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีเซ็กกับใครก็ได้นะ ถ้าคนคนนั้นน่ะ ไม่ได้ให้ความรู้สึกกับเรามากพอ แล้วทำไมอโปถึงคิดว่า การที่เราไม่มีอะไรกับอโปคืนนั้นน่ะเป็นเพราะเราไม่อยากนอกใจฟ้าลั่นมั้ง คนแบบเชออะ
เคยแคร์ใครที่ไหนอะงานคงไม่มานั่งเศร้าเพราะพี่ฟ้าลั่นคนเดียวหรอก ทุกคนอ่านออกหมด ถามใจตัวเองดีๆนะ ตัวเองไม่ออก ว่าต้องการแบบนี้จริงๆหรือเปล่า ฮัลโหลไอ้ปิง กูกำลังจะไปหาเชอ ร้านที่มึงส่งรูปมาให้กูดูอ่ะ กูรู้ร้านอยู่ที่ไหน ครับ กูว่าเราต้องช่วยฟ้าว่ะ มึงจะช่วยมันยังไงวะ โทรหากูปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะมึง จะแดกอะไรเหล้าหรือเบียร์เดี๋ยวนี้มีของพวกนี้ไว้ในห้องด้วยเหรอ ของไอ้ชาวมันอะกูไม่คิดจะดื่มในห้องคนเดียวอยู่แล้ว ตกลงมึงจะเอาอะไร มีอะไรก็เอามาเหอะเนี่ยชาวไปไหนวะ มันออกไปแดกกับเพื่อนมันนะกูขอความจริงทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันไม่เชื่อว่ะแต่มันไม่เชื่อว่ากูกับปิ้นเป็นแค่เพื่อนกัน แล้วกูก็เบื่อที่จะทะเลาะกับมันแล้วด้วย นี่คือเหตุผลใหญ่ที่มึงคิดว่าจะทำให้ความรักของมึงกับมันไปต่อไม่ได้งั้นเหรอเชอแล้วกูต้องอ้างเหตุผลอะไรวะที่ทำให้มันอยู่ต่อในชีวิตกูอะมึงไม่ต้องอ้างเหตุผลอะไรเลยเว้ยเพราะความรักมันมีเหตุผลของมันอยู่แล้ว มึงรักตัวเองไม่ผิดหรอกเชอแต่มึงจะเอาความพอใจส่วนตัวมาตัดสินความรักให้เป็นอย่างที่มึงต้องการไม่ได้ มึงต้องยอมรับมาทำความเข้าใจกับมันนะเว้ย แล้วทำไมกูต้องทนกับสิ่งที่มันทำให้กูไม่มีความสุขด้วยวะแตมก็เพราะไม่มีความรักแบบไหนบนโลกใบนี้ ที่จะไม่มีความทุกข์อยู่ด้วยเชอสิ่งที่มึงโหยหามาตลอดชีวิต ความรักไม่ใช่เหรอวะ พ่อกับแม่ต้องแยกกันพร้อมเราทั้งคู่ แล้วกูก็ไม่รู้หรอกนะว่าพ่อจะพูดถึงแม่ยังไงมันถึงได้กลัวการมีคนรักได้ขนาดนี้ แต่กูอยากจะบอกมึงไว้นะว่าแม่ยังรักพ่อเสมอ ถึงแม้ว่าพ่อจะไม่ได้เป็นอย่างที่แม่คาดหวังไว้กูแม่งไม่ไหวกับความรู้สึกตอนนี้แล้วว่าแต่ชอบการถ่ายฝาแฝดมากคือถ่ายได้เนียนมาก กูรู้นะเว้ยว่ามึงรักมันแล้วไอ้ฟ้าเองมันก็รักมึง มึงโกรธที่มันไม่เชื่อใจมึง แล้วตัวมึงทำให้มันเชื่อใจได้หรือยังวะเชอ สุดท้ายก็ไม่ได้เรื่องอะไร น้องเชอก็กลับแล้ว แล้วช่วยอะไรฟ้าได้ อย่างน้อย น้องเชอก็ต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้ฟ้ามาหาน้องเชอที่นี่ กูจะส่งรูปนี้แอดมินเพจคิวบอย น้องครับ ถึงบ้านแล้วครับ ครับพี่ ขอบคุณครับ กลับมารอหน้าบ้าน
เชอ ฟ้า เชอ กูขอโทษ กูขอโทษ ที่ไม่เคยฟังมึงเลย แล้วก็เสือกเอาแต่เชื่อความคิดของตัวเองอะ กูบอกมึงแล้วฟ้าอย่ากลับมาที่บ้านกูอีกแล้วไอ้คำขอโทษของมึงอ่ะ ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยสำหรับกู ตอนกูขอให้มึงรอมึงสัญญาทำไมวะถ้ามึงไม่คิดจะรักษามันอ่ะ เชอฟังกูก่อน กูรู้นะเว้ยว่ากูผิด ที่ตัดสินมึง แล้วก็ระแวงไปเองอะแต่มันก็เพราะว่ากูรักมึงไงเชอ กูรักมึงมากนะเว้ย กูไม่อยากเสียมึงไปจากชีวิตอะมึงให้โอกาสกูแก้ตัวอีกครั้งไม่ได้เหรอวะ กูเคยโอกาสมึงแล้วฟ้า แต่มึงเลือกจะไม่รักษามันเอง มึงจะเรียกร้องอะไรจากกูอีกวะ มึงจำไว้เลยนะ มึงก็เป็นได้แค่คู่นอนของกูเท่านั้นแหละ เชอเดี๋ยวเชอ สุดท้ายนะจะพลาดโอกาสให้ทุกอย่างไป ใครจะช่วยแล้วงานเนี้ยฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย ไม่อ่ะ ไอ้ฟ้าไม่อยู่จนเช้าขนาดนี้หรอก ไม่หรอก กูไม่ใจอ่อนหรอก โอ้ย แข็งแกร่งมาก ว่าไงปิ้น ฮะ อยู่หน้าบ้าน ถ้าไม่โทรหา ก็คงไม่คิดจะเปิดประตูให้สินะทำไมคิดว่าเป็นพี่ฟ้าเหรอ เปล่า เชอแค่เพิ่งตื่นอ่ะ ก็ดี เมื่อเช้าเราเจอพี่ฟ้าที่มหาลัยด้วยอ่ะเขายอมแพ้แล้วแหละ เชอเลิกกังวลได้เลยว่าเขาจะมาตามเชออีกอ่ะ สมควรละรอบเนี้ยสมควรเมื่อกี้แอบใจเลยคิดว่าฟ้าไปคบคนอื่นเลยปะ กูเพิ่งรู้นะเวลาไอ้ฟ้ามันอกหักอ่ะมันจะบ้าขนาดเนี้ยแดดเปรี้ยงขนาดเนี้ย เสือกจะมาซ้อมเทนนิส ก็มันบอกแล้วไงว่ามันต้องรีบซ้อม เพราะมันสัญญากับอาจารย์ไปแล้วอ่ะว่ามันจะไปแข่งที่เชียงใหม่ แต่อากาศแบบเนี้ยมันใช่เวลาซ้อมหรอไอ้แท็บ เอาเหอะ มันก็คงอยากหาอะไรทำไม่ยุ่งๆอ่ะ จะได้ไม่ฟุ้งซ่านไง โอ้พอเลยว่ะไอ้ฟ้า กูจะละลายเป็นน้ำแล้วเนี่ย แต่กูมีเวลาน้อยนะเว้ย เดี๋ยวกูต้องไปซ้อมละครเวทีต่ออีกอะ กูรู้นะเว้ยว่ามึงอะอกหัก มึงไม่ต้องมาอ้างว่ามึงอยากซ้อมหรอก กูไม่อยากเล่นเป็นเพื่อนมึงแล้วว่ะ พอเถอะ กูกลับละ ดีขึ้นใช่ไหมมึง ดีขึ้นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเว้ย
มันทำใจกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ ไหนบอกว่ารักจริงไง กูก็ว่าไงนะ แน่ใจนะปิ้นว่าจะได้ผลนะ เชอจะไม่โกรธปิ้นเราเหรอ ไม่ลองก็ไม่รู้นะเกียร์ ถ้าจะเลิกคบกันเป็นเพื่อนด้วยเรื่องนี้เนี่ย ก็ให้มันรู้ไป โห โหดเลยเนี่ย เวลาโหดเหมือนกันนะเนี่ย ก็เพราะเกียร์นั่นแหละ ที่ทำให้เราเปลี่ยนไป เกียร์ทำให้เราได้รู้สึกว่าการมีใครสักคนที่รักอยู่ด้วยอ่ะ มันมีความสุขขนาดไหน เราจึงอยากช่วยพี่ฟ้า เพราะเราอยากให้เชอมีความสุขกับใครสักคนที่เชอรักอ่ะ นี่กินอะไรกันมาหรือยัง เชอทำข้าวผัดให้กินไหม พ่อเชอเลิกถ่วงเวลาทำนู่นทำนี่สักที นี่คิดดีแล้วใช่ไหม ที่จะให้จบแบบเนี้ย ฟ้ามันให้ปิ้นมาช่วยพูดให้เหรอ เปล่า พี่ฟ้าให้เรามาเอาของที่เหลือจากบ้านเชอให้หน่อยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บให้นะ ตอนนี้เรารู้สึกสงสารเชอแล้วอะ เราก็สงสาร ถึงได้พยายามช่วยอยู่นี่ไง ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความคิดของเชอเองแล้วล่ะ เป็นคนที่แข็งมาก จากวันที่เคย โอ้ย ความชีวิตมันดูว่างเปล่าทำอะไรก็ดูเหงาทั้งที่คนอยู่รอบกายท่ามกลางผู้คนนับร้อยมันมองไม่เห็นใคร มองทางไหนยิ่งสับสนจนมาได้เจอได้พบคนที่ทำให้โลกเปลี่ยนเคยบอกตัวเองว่าเพ้อแต่ว่าเธอกลับเข้าใจเธอเข้ามาทำให้ฉันมองเห็นค่าตัวเองใหม่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความหมายชีวิตฉันไปตลอดกาลคนคนนี้อยากบอกว่ารักอยากขอบคุณที่เธอเข้ามาได้ใช้ความดีของเธอเยียวยาจะมีฉันเชื่อในรักได้ที่ตรงนี้มีเธอเท่านั้นเป็นชีวิตลมหายใจจะเดินจูงมือขึ้นไปจากวันนี้จนวันสุดท้าย จะมึงกูว่าไงมึงให้กูเห็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวกูเลยกูหาย ฉันรักเธอ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรัก รู้แค่เพียงว่าหัวใจที่หล่นหายอยู่ตรงไหน ก็ไปตามหาตรงนั้น คนคนนี้อยากบอกว่ารักอยากขอบคุณที่เธอเข้ามาได้ใช้ความดีของเธอเยียวยาจะมีฉันเชื่อในรักได้ที่ตรงนี้มีเธอเท่านั้นเป็นชีวิต ฟ้าปิดเครื่อง เอาเข้าไป จะเดินจูงมือข้างเคียงกันไปจากวันนี้จน บาดแผลที่ร่างกายไม่กี่วันก็หาย แต่ความเจ็บปวดในใจ ยังไม่รู้ว่าจะมีวันหายหรือเปล่า ยังมีโอกาส เขายังไม่เคลียร์แต่เห็นรูปแก้วเห็นรูปพื้นจำได้ใช่ไหมล่ะ ฉ
เธอ อย่าเดินหนีกูแบบนี้เลยนะ เลิกกับคำหวานมันหลอกกูสักทีได้ไหมวะ อะไรอีกวันเนี้ย เกิดอะไรขึ้นคะพี่ฟ้า โอ๊ย เชิญเป็นคนอื่นอ่ะ มึงดูนี่ in a relationship ไอ้ฟ้ามันหลงเนี้ย มันจะไปชดน้องเชอร์หรือมันมีคนใหม่วะ พี่ฟาลั่นต้องลงประชดอีเชอร์เบตแน่ คนที่ไม่เคยโดนบอกเลิกอย่างมันอ่ะ อาจจะทำอะไรอย่างที่เราคิดไม่ถึงก็ได้นะเว้ย แล้วเราอ่ะเมื่อไหร่จะมีความสุขแบบนั้นบ้าง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะอาทิตย์หน้าจบ ใช่ไหม ใช่ มี12 ตอน เธอมันดูเหมือนจะมาต่ออีกเหมือนจะไม่จบ โอ้ยปวดหัว เฮ้ยเราไบโพล่ากับ2 คนนี้มากๆ เอาจริงๆนะฮะตั้งแต่แบบว่าทะเลาะกันด้วยความแบบว่าด้วยความเข้าใจผิดนะ จนแบบว่าต้องมาทำเป็นเรื่องทะเลาะกันใน EP ที่แล้วเนาะจนสุด EP นี้จะมาง้อกันจนรู้สึกโอ้เหนื่อยไม่อยากจะง้อแล้วนะครับอีกคนนึงก็ใจแข็งมากรู้สึกโอ้ยไม่รู้จะเข้าข้างใครปวดหัวไปหมดแล้ว EP หน้าดูตัวอย่างอย่าทำให้ปวดหัวขึ้นไปอีกโอเคพูดว่าแค่ EP นี้แล้วกันนะฮะ EP นี้ก็คือจริงๆก็คือเรื่องของการที่ฟาลั่นเข้าใจว่าตัวเองเหมือนกับว่าฉุนเฉียวเกินไปนะครับร้อนเกินไปแล้วก็โกรธไปก่อนเลยนะครับผมมันประโยคของเกียร์เป็นประโยคที่เด็ดมากๆในการที่พูดกับฟาลั่นว่าถ้าสมมุติว่าเรายังเชื่อในความคิดของตัวเองจนไม่เชื่อความคิดของคนอื่นเหมือนกับว่าถ้าเราเชื่อตัวเองขนาดเนี้ยเราจะไม่มีทางที่ไปเชื่อคนอื่นได้เลยนะครับผมก็คือไม่มีใครจะเชื่อใจเชอร์เบตได้เลยอันนี้คือความจริงมากๆคือเหมือนที่เราบอกไปแล้วตั้งแต่ EP ก่อนว่าคือถ้าฟาลั่นคิดแต่ว่าตัวเองถูกคิดว่าตัวเองถูกต้องนะครับผมแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นมันเป็นความจริงมันเหมือนกับเราปิดหูปิดตาทุกอย่างแล้วแล้วจะไม่ยอมเปิดรับสิ่งอื่นแล้วจริงๆมันจะมีเหตุผลอยู่ข้างหลังนั้นเราก็ไม่ฟังทั้งที่จริงๆแล้วถ้าทุกๆอย่างมันมีเหตุผลในแบบของมันเนาะถ้าเราเปิดใจรับฟังสักนิดนึงอาจจะทำให้เราเห็นภาพหรือเห็นอะไรชัดขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยแล้วการที่เราเชื่อใจใครสักคนหนึ่งมันต้องเกิดจากการที่ปกติเราจะเชื่อใจใครครับผมเราไม่ใช่ว่าเราจะเห็นภาพเขาแล้วเราเห็นภาพเขาแล้วเชื่อในแบบของเราเองเราต้องเชื่อในแบบที่เขาเป็นเขาต้องเชื่อในแบบที่เราเป็นเขาเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเขาเรียก empathy ครับคือเอาความรู้สึกของคนอื่นมาไว้กับตัวเราเองเราคิดแบบเขาว่าเขาคิดแบบไหนนั่นไงคือความเข้าใจเขาจริงๆไม่ใช่เอาตัวเราไปตั้งเป็นเกณฑ์เป็นไม้บรรทัดและไปวัดความเป็นเขาถ้าอย่างเงี้ยมันจะคิดในมุมของเราคิดในแบบของเราประสบการณ์แต่ละคนเกิดมาไม่เหมือนกันนะครับความคิดแต่ละคนเกิดไม่เหมือนกันถ้าเราคิดในแบบของเราเราก็จะคิดในมุมที่มันไม่เหมือนเขาการที่จะเข้าใจเขาก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผิดซึ่งฟาลั่นได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วนะครับโดยการที่ปรินซ์ก็มาบอกความจริงเชอร์แตมก็ไปช่วยเนาะแล้วปรินซ์ก็มาบอกความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยจนฟาลั่นก็รู้สึกรู้สึกผิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นพยายามจะไปง้อเชอร์แหละพยายามจะไปเข้าหาเชอร์แล้วแต่เชอร์ต่างหากตอนเนี้ยกลายเป็นเชอร์ที่แบบวิ่งหนีทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ไม่ยอมรับและไม่ยอมเปิดใจเพราะว่าด้วยความที่ปมของเชอร์เกิดจากพ่อแม่ที่แยกกันไปเนาะเราไม่แน่ใจว่าพ่อสอนอะไรเชอร์บ้างอาจจะสอนว่าแบบแม่ไม่รักแม่เป็นคนไม่ดีความรักมันไม่มีแบบจีรังหรอกเพราะว่าขนาดพ่อกับแม่นะคบกันยังเลิกกันได้คือเราไม่รู้ว่าเชอร์โดนใส่หัวอะไรมาแต่เชอร์กลายเป็นว่าเชอร์ต้องการความมั่นคงในความรักที่ทุกอย่างต้องเซิร์ฟเชอร์หมายความว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เชอร์คิดอันนี้ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ก็คือเหมือนกันคือเขาไม่ได้คิดในมุมที่จะเปิดใจให้คนอื่นคิดแบบไหนแต่เขาต้องการให้ทุกคนคิดในแบบเดียวกับเขาเข้าใจเขาเรียกร้องให้ทุกคนเข้าใจแต่ตัวเขาเหมือนเขาเป็นศูนย์กลางจักรวาลนั่นคือตัวของเชอร์เบตมันทำให้การที่พอเขาจะเปิดใจกับใครคนใดคนหนึ่งมันเลยเป็นไปแบบมันเป็นไปได้ยากมากชอบบทเรียนที่เชอร์แตมให้นะว่าในทุกๆความรักมันต้องมีความทุกข์อยู่แล้วมันไม่มีความรักข้างในที่มันจะมีความสุขหรอกถ้าเธอบอกว่าถ้าเธอมีความรักมีความทุกข์เธอจะกลับไปอยู่กับตัวเองเพราะอยู่กับตัวเองมีความสุขมากกว่าอันนี้มันไม่ใช่ไงเพราะว่าการที่คุณยอมที่จะรักใครสักคนหนึ่งการที่คุณรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งมันคือความรักแล้วแต่ในความรักมีความทุกข์แทรกอยู่คุณต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวกับมันเรียนรู้ที่จะยอมลดยอมอ่อนหรือเรียนรู้ที่จะเข้าใจในความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นและปรับตัวเข้าหากันเพราะบางครั้งนะต้องบอกก่อนว่าในทุกๆจุดไม่ว่าเราจะเป็นตัวเราหรือมีกับใครก็ตามมันมีทั้งความสุขและความทุกข์ปะปนกันไปอยู่แล้วแต่กับการที่คนหนึ่งเรารักใครสักคนหนึ่งขึ้นมาเนี่ยบางครั้งความรักครั้งนั้นอาจจะมีคนคนหนึ่งอาจจะมีความรักที่มันทำให้เรามีความสุขมากกว่าความทุกข์ก็ได้เพ
มันการที่เราจะหาใครสักคนหนึ่งมาเป็นแฟนเราหาใครสักคนมาเป็นคู่เราอ่ะมันเป็นไม่ได้หรอกที่ไม่มีความทุกข์เลยจะไม่ทะเลาะกันเลยมันเป็นไปไม่ได้แต่อยู่กับเขาอ่ะมันมีอะไรที่มันมีค่ามากกว่าหรือเปล่าช่วงเวลาที่อยู่กับเขามันมีค่าและมีความสุขมากกว่าหรือเปล่ากับการที่ไม่มีเขาเพราะกลายเป็นว่าการที่ไม่มีเขาอาจจะทำให้เรามีความทุกข์มากกว่าที่เราทะเลาะกับเขาก็ได้เพราะที่เราทะเลาะกับเขาอาจจะเป็นความทุกข์ที่น้อยกว่าก็ได้เราต้องรู้ตัวเราอะว่าเรารู้สึกยังไงแล้วตอนนี้เชอมันกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าการที่มีเขาหรือไม่มีเขาอันไหนมีความสุขมากกว่าแล้วพอมันทำให้เรียนรู้ว่าสุดท้ายการไม่มีเขาอะมันกลายเป็นความทุกข์มากกว่าจนสุดท้ายตอนหลังก็ต้องวิ่งไปหาฟาลั่นใหม่นะฮะพอรู้สึกว่าการขาดฟาลั่นไปอะมันเป็นความทุกข์มากกว่าการที่จะกลับไปเคลียร์กันคุยกันให้รู้เรื่องอะไอความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นจากการแค่เข้าใจผิดกันอะมันอาจจะเบาบางกว่าก็ได้กับการที่จะจากเขาไปนั้นเรารู้สึกว่าสิ่งที่เชอร์แตมสอนมันดีมากๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของเชอร์เบตที่เชอร์เบตต้องเข้าใจและเชอร์เบตต้องเรียนรู้การที่จะมีความรักเองอโปเข้ามาสอนก็ดีเนาะว่าแบบเรารู้อยู่แล้วว่าเชอร์แคร์เขาถ้าเชอร์ไม่แคร์เขาเชอร์ไม่ยอมที่จะแบบว่าไม่มีอะไรกับเราหรอกแสดงว่าเชอร์แคร์คนนี้มากๆการที่คุณแคร์ใครสักคนหนึ่งมากๆคนคนนั้นมันเข้ามาอยู่ในใจคุณแล้วและการที่คุณขาดเขาไปมันจะเป็นความทุกข์ที่มันใหญ่กว่าการที่มีเขาและทะเลาะกันซะอีกแต่ก็อันนี้ก็เป็นกับดักของความรักนะครับต้องเข้าใจเหมือนกันว่าบางครั้งเราก็เข้าข้างตัวเองจนเกินไปเข้าข้างตัวเองหมายความว่าเราก็ชั่งน้ำหนักผิดเราชั่งน้ำหนักว่าการที่มีเขาแล้วมีความสุขการที่มีเขาแล้วรู้สึกดีและการที่เรามีเขาแล้วเรื่องความทุกข์เช่นถ้าสมมติไปเจอแฟนที่เป็นคนแบบแฟนเลวมากๆแฟนตบตีเราแฟนทำร้ายร่างกายเราแต่เรามองว่าขาดเขาไปแล้วจะเป็นความทุกข์ที่มากกว่าเราชั่งน้ำหนักผิดไงเราก็เลยที่จะอยู่กับเขาต่อยอมที่จะมีความทุกข์ในแบบนั้นและก็เก็บความสุขเอาไว้ที่เราคิดว่านี่คือความสุขจริงๆอันนี้เคสแบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะเพราะเราชั่งน้ำหนักผิดเราไม่รู้กันแน่จริงๆแล้วความสุขของเราคืออะไรงั้นจริงๆอยากจะให้ความคิดของเราเข้าไปนิดนึงแล้วกันว่าสำหรับเรารู้สึกว่าความสุขจริงๆมันอยู่ที่ตัวเราเหมือนที่เชอร์บอกแหละมันต้องขึ้นกับเราว่าเรามีความสุขแค่ไหนกับการที่เราใช้ชีวิตคู่กับคนคนหนึ่งนะคะมันต้องขึ้นกับเราว่าเรารู้สึกดีหรือเปล่าเรามีความสุขหรือเปล่าแต่เมื่อเรามีความสุขแล้วความสุขนั้นถ้าไม่มีความทุกข์สักเล็กน้อยเข้ามาทำให้เรามีเข้ามาเป็นแบบของให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้มีประสบการณ์ความรักนะครับถ้าเล็กๆน้อยๆแล้วมันไม่ทำลายความสุขส่วนใหญ่ของเราไม่ต้องมาตั้งคำถามตัวเองว่าเราเจ็บปวดหรือเปล่าเราจะไปต่อไหมเราว่าอันเนี้ยคือความสุขจริงๆถ้าพูดง่ายๆก็คือหากเรามีความสุขกับการที่เราได้มีแฟนแล้วแต่หากวันใดเรากลับมาชั่งน้ำหนักตัวเองใหม่เราต้องกลับมาตั้งคำถามตัวเองใหม่เราต้องกลับมาร้องไห้กับตัวเองเราต้องกลับมานั่งคิดว่าที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เรามีความสุขจริงหรือเปล่าหากคุณมีการตั้งคำถามแสดงว่าวันนั้นคุณไม่ได้มีความสุขเหมือนเดิมแล้วความทุกข์ครั้งนั้นอาจจะมากกว่าความสุขของคุณต้องกลับมาดูตัวเองใหม่แล้วแหละว่าตกลงความรักของคุณครั้งนี้มาเป็นความสุขหรือมากกว่าหรือความทุกข์มากกว่าเพราะเราเชื่อว่าทุกๆครั้งที่ใครเคยถูกความรักทำร้ายมาหรือคู่รักทำร้ายมาหรือคนที่เรารักทำร้ายเรามาไม่ว่าทางจิตใจหรือทางร่างกายเราจะมีความรู้สึกเป็นความทุกข์แล้วกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่าเราควรจะไปต่อหรือเปล่าทำไมเราต้องทนแบบนี้ทำไมเราต้องเป็นคนตกอยู่ในสภาพแบบนี้หากเราตั้งคำถามแบบนั้นให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งเนี่ยมันกำลังเป็นความทุกข์ที่มากกว่าความสุขแล้วหรือเปล่าแต่กับเชอเขาชั่งน้ำหนักผิดแต่แรกเนาะด้วยเคสของเขาคือเขามองว่าการที่เขามีความสุขกับความทุกข์ที่มันเกิดจากการที่ทะเลาะกันและไม่เชื่อใจกันความทุกข์ของเขามันเยอะกว่าเชอแตมก็พอจะเข้าใจเชอนะว่าบางทีความทุกข์ของเราไม่เท่ากันเนาะความทุกข์ของเชอจะสำหรับเรื่องนี้มากกว่าแต่ด้วยความที่เชอมีคนมาพูดแล้วไงมาบอกแล้วไงและให้เรียนรู้ใจตัวเองแล้วไงเพราะเชอต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าความรักของเชอจริงๆแล้วมันกับที่มีกับฟ้าแล้วมันเยอะขนาดไหนแต่พอเขาเข้าใจแล้วมันยังไม่ใจอ่อนเนี่ยสิมันยังแข็งอยู่เนี่ยสิอันนี้คือมันก็ทำให้คนดูเป็นไบโพล่าเนาะมันก็กลายว่ามันแบบมันไม่ได้สมหมายหรือความรักมันไม่ได้สมหวังสักทีมันก็แบบโอ๊ยเอาใจช่วยจนเหนื่อยนะครับไม่รู้จะยังไงต่อแต่ก็ดีนะที่ตัวละครเขาให้เหตุผลในแต่ละแบบในแต่ละเหตุการณ์หรือแต่ละตัวละครได้ดีมากๆเลยว่ามันมีทุกอย่างมีแบ็กกราวด์มีความคิดของมันแต่มันก็มาพร้อมความไบโพล่าของตัวละครด้วยเราก็เลยเหมือนกับเราต้องดูละครที่แบบมีความเป็นอย่างเงี้ยขึ้นลงเดี๋ยวก็ทะเลาะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวก็ดีนะครับปวดหัวไปหมดแล้วก็ใช้มุกนี้กับตัวละครอย่างปิงกับแท็บด้วยนะตอนแรกคิดว่าแท็บจูบปิงแล้วจะแบบอยู่ดีแท็บก็นอยหายไปนะครับแล้วคิดว่าเดี๋ยวกลายเป็นดราม่าอีกแล้วไม่ใช่ดีว่ากลับมาคบกันนะครับผมเหมือนเดิมเพราะกลายเป็นรักกันเหมือนเดิมและสารภาพรักกันด้วยเพราะว่าการที่แท็บเขามาจูบเมื่อคืนตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นการแค่ทดสอบความรู้สึกของตัวเองว่าเราจูบเขาแล้วรู้สึกดีไหมแล้วโอเคกับเขาไหมแล้วคำตอบคือดีตอนเช้าเขาเลย
นะไม่ได้ไปเรียนจ้ะก็เลยได้จูบกันต่อนะครับผมแล้วก็ได้เผยว่าตัวเองชอบเขาแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันส่วนความรักที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นเกียร์กับปรินซ์นะครับผมสองคนนี้คือรักกันหวานชื่นมากนะครับผม EP หน้าตัวอย่างจะเป็นว่าโมเมนต์ของเกียร์นะครับเขาเคยบอกว่าขอเวลาก่อนรอก่อนที่ยังจะไม่มีอะไรกันเนาะ EP หน้าน่าจะเป็นโมเมนต์ที่มีอะไรกันขึ้นมานะครับผมก็ได้อาจจะมีเซ็กซ์แล้วเป็นอีกพาร์ทหนึ่งของความรักนะครับใน EP หน้าส่วนตัวละครน้องไผ่ชอบน่าสงสารน้องไผ่เนาะแต่ก็น้องไผ่ก็ต้องรับสภาพไปนะครับผมเพราะว่าพี่แท็บเขาแบบชัดเจนมากตรงไปตรงมามากนะครับขึ้นมาขู่ฟอดขนาดนี้แล้วน้องไผ่ก็ต้องยอมถอยโอเควันนี้ประมาณนี้แหละค่อยมาดูต่อ EP หน้านะครับจะเป็นยังไง EP จบนะฮะตกลงสองคนนี้ทะเลาะกันแล้วมันจะจบยังไงเนี่ยฉันปวดหัวไปหมดแล้วนะฮะประมาณนี้ไว้สำหรับ EP หน้าเข้ามาเจอกันใหม่ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามทั้ง4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับลืมไปสัปดาห์หน้าอยู่ต่างประเทศนะครับผมไปท่องเที่ยวต่างประเทศเวลาพักร้อนพอดีนะครับก็เลยอาจจะอยู่ที่ต่างประเทศ10 วันเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนจบอาจจะมาช้าหน่อยนะครับผมรอกันนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวคนมาจบด้วยคงจะมาเลทประมาณอาจจะมาสักอังคารหรือพุธหรืออะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวจะมาวันเสาร์ไปเลยนะครับผมเพราะว่าเที่ยวยาวมากนะครับ10 กว่าวันโอเคขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย